ปักไม่เคยตีไหมอร่อยครับกินเลยอย่างที่สองจะใหม่ก็2 ใหม่นี่แดงมาดีนี่ครับอยู่ยังวะไม่งงครับแนะนำให้พักกันด้วยนะครับนี่จะไปออกไม้ครับมึงแต่มันล่มแม่งครับว่านก็ล่มมันสิไปอยู่กันไปมันก็ล่มเขากล่องนะครับตอนนี้เที่ยงครับเที่ยง10 นาทีล่มแห้งครับอย่าคลิปนี้จะเป็นคลิปถ้าได้ปลาก็จะรัดคิ้วลงนะบางคลิปรัดลงไหนครับบางคลิปก็รัดลงบ่ได้นะประมาณนี้นะวันนี้ไปใส่เหยื่อนี่ครับเด็กจะบักตัวนี้3 ปีเลยครับอยู่กับผมนี่แต่บ่ค่อยใส่ดอกใส่ก็มาไปคือเก่าแต่ว่ามานเลยเก็บบักแล้วก็เดี๋ยวหลักๆเลยมึงอยากใส่กบใหม่นะนี่ปอบนี่เข้าบริษัทสปอนเซอร์ครับแต่ว่าอยากใส่นี่ที่รีวิวหอมกะมันยังไม่มียังเป็นตะเบิงนะครับตัวนี้ก็เป็นของจีนเลยนี่งานกระสูบประมาณนี้ครับนี่ไม่มียังดอกนี่พี่ผมใส่ที่มันเป็นสีเทาตัวนี้ก็พานไดพานตัวนี้ก็ดีนะตังเม่แล้วก็นี่โทมานาจะมีโทมานาฮันเตอร์ตัวนี้กับพานไดพานกับสายช็อคนี่ตัวนี้แล้วก็ของจีนนะพี่ทักซีผมใส่ประจำดีหลอกอะเดี๋ยวดอนลาว่าเอาไปใส่ให้แน่ดอนลาว่านี่หลอกที่เอาไปใส่ตัวนี้แล้วไปใส่มังส่งนะแต่ลมแพงM1ดอนลาตัวนี้DC200นะมีคนบอกให้ผมสอนเห็ดลูกปืนอยู่ครับมันก็จักที่สอนจะได้แล้วบนอันไหนบ่มีแนวที่สอนนะครับลูกปืนก็เป็น3x10x4นี่ครับนี่กับตัวนี้ผมก็ฟังลูกปืนใส่ให้มันตีลื่นกว่าเก่าให้มันตีบ่ขึ้นมือนะปกติจะตีปุ๊บขึ้นมือเลยฟังใส่แกนสปูนนี่ก็ใส่คือกันบ่มีหยังกับตัวนี้ผมใส่ลูกปืนแต่งนะครับที่นี่ก็ล้างด้วยน้ำมันนะมันก็แห้งมันก็เลยดังลูกปืนเดิมที่มันดังกับมันขาดน้ำมันแค่นั้นจบบ่มีหยังมานี่ครับนี่บ่ได้ซื้อมื้อนี้เป็นเดือน2 เดือนนะครับอีกอ่ะบ่มีเงินนะผมได้มาสุดจัดกับเงินบ่มีแล้วตอนนี้ซื้อล่าสุดเลยครับเทอร์โบกับเทวินเนี่ยโดยล่าสุดก็บ่ได้ซื้อเลยเบิดเงินครับหาเงินให้แม่ให้พ่ออยู่คืนแล้วยืมแล้วเป็นเบิด20,000กับ20,000หาเงินคืนแล้วตีครับตอนนี้บ่ได้ซื้อเยอะซื้อยังก็ปีศาจพอมาเดี๋ยวสิทำไปใส่สิทำไปเบิ่งอยู่แต่ว่ายังบ่เป็นตอนนี้นะยังบ่ขึ้นจากใส่ครับถ้าขึ้นจากใส่ก็จังสิใส่นะครับแค่นั้นกับอีกที่ใดตัวใดที่ผมบ่เคยใส่ผมก็จะบ่ใส่นะของใดที่ผมบ่เคยใส่ก็จะบ่ใส่เลยนี่เป็นเหยื่อทั้งตอนละใส่แล้วก็มันปิดไว้จังซี่ผมก็บ่เปิดเอาให้เพราะว่าถ้าปิดไว้มันจะยางมันจะเปื่อยหลักๆเลยนี่แหละนี่ครับนี่เจ้าหัวเก็บบักแล้วก็กบยางเจ้าไปทำอยู่กับแต่ว่าจะเน้นไปทางกบใหม่มากกว่าครับมื้อนี้เมย์ผมว่าเมื่อกี้ครับผ่านหน้าบ้านมี3 คนกับ10 เป็ดโอ้ไว้เองเดี๋ยวจะรอชมผลงานนะครับจะไปทางหน้าผมมื้อนี้ไปครับออมหัวครับเห็นงัว แต่เขาว่าเห็นฟังเขาบอกมานี่ออมหัวเด็ดถ้างัวตัวนี้มันมีลูกมันจะบ่แข็งแรงลูกมันตายครับเพราะว่าเด้ออมหัวแนวนี้ล่ะโอ้ว้าวครับ ทางตื้ออยู่มานี่เห็นน้องเขาจะคอมเมนต์ว่าเอาไปมาสอดเอาเด็ดโลกวัวคุณนี่อีกอะตัวนี้เงี้ยมานี่ผู้ตายครับดิ ผู้เปื่อยแล้วครับ3 ปีก็บ่แปลกดอกนี่เดี๋ยวลองใส่เบิ่งนะครับตัวนี้ตัวเบ็ดผมก็เปลี่ยนน่ะเพราะว่าอากาศเก่ามันจะเป็นจะได้จิ้มมากรุดน่ะเอาเฮียลองเบิ่งครับมื้อนี้เน้นกบใหม่นะมื้อนี้เดี๋ยวลองเก็บบักก่อนผมเกือบกาหอนนะครับจังว่ามันหลอกซ้ำนี่ถ้าบ่เกือบนี่ไปนักกว่านี้แล้วเอาของขั้นของดอลลาร์มานะครับเอาไปใส่ในอู้กิบคือใหญ่เด้อเอาไปใส่เนี่ยอยู่เพื่อไปเรียน31 ขานะครับนี่แหละผมไม่ค่อยจะออกลมมันแห้งเขากล่องนะตัวนี้จะเป็นขั้นจีนนะครับ200 หรือ 300 บาทเลยนะประมาณนี้แต่เวทดิโมเดลใจประมาณบ่เกิน87
แต่ว่าเดียวครับเหนียวแห้งเอาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดฮักที่เพิ่นเรียนนี่แหละที่ผมเอาคลิปลงเรียนเอาคันปักลงก็ได้เปลี่ยนใส่ปลายของไอ้กบสะออนนะ ML ดิมันอ่อนได้ครับนี่มันอยู่เอวเลยนะนี่มันก็บ่สมดุลกันดีครับนี่แต่ปกติได้อยู่แต่ว่าก็บ่สมดุลกันคือว่าจะตียังยากอยู่หาคนมาจับใหม่ๆคือผมนี่ตัวนี้หมู่ยืมไปเก็ดน็อกรถเสียนี่ตัวนี้จะเปลี่ยนน็อกบ่ได้นะเปลี่ยนกับเปลี่ยนยกแขนเลยนวงปั๊บไปเบอร์7เกือบเบอร์7ตีตามนี่เลยเอามาเบรกปิดก่อนตัวนี้สปริงปั๊บก่อนก็เฮ็ดเสียครับนี่ โอ้ชีวิตอีดิเพราะก็คุ้มฟูดีอยู่เด้ดึงเกินลองมึงครับแอคชั่นดีคือเก่าครับบอกเลยเดี๋ยวสิการ์ดบอลเท่านั้นนะมันล่มครับเนี่ยล่มเขากล่องสนั่นเลยนะบอกเลยตอนนี้เที่ยง36แล้วครับเที่ยง36โอ้ขืนเลยเว้ยตายแนวนี้หน้าปลาบ่ได้เด้อบ่โดนบ่โดนอุ้ยเนี่ยบ่ค่อยเห็นเลยคือมีแต่คืนเห็นแต่กัดเธอแหลกบ่โดนกัดเธอ2อีกก็ได้ว่าจะกล่องจะเห็นบ่เห็นนะครับบ่กี่ก็ได้ขนาดผมยังบ่เห็นเนาะคืนแห้งไปครับลมแห้งเอากัดอยู่ตัวเดียวเขาไปตีไม้น่ะนะไม้หน่อยๆแห้งบ่กัดเลยไม้น่ะลองมึงสิกัดบ่มื้อนี้ปกตินี่กัดยากจัดเลยผมมาใส่เรือทั้งสิ่งอะไปอยู่ไม้หน่อยๆบ่กัดไปง่ายครับกัดอยู่ตัวเดียวก็ทีแรกๆมันลมแห้งครับมันบ่เป็นตะตีบ่มีคนอยู่นึกว่าตะหนามาหน้านะหนาบ่ทันมาหน้าด้วยเฮ้ยไฟนี่ปล่อยไฟได้ครับนี่ผมเสกมาละไม้นี่แหละมันกัดยากแห้งครับตัวใหญ่มีครับละเป็นโล่ตัวใหญ่โอ้ไม่เดียวสุดกว่าผมยืนตีฟังนั้นมาโฟกัสได้ยี่บ่บ่ได้ชิ้นเงียกินโอ้เขียดสดบ่บ่เอาของสิบเอาของสิได้บ่10บ่นิดบ่เดียวนี้แม่นบ่ได้ลมแห้งบ่โดไปกันไปหาสิข้างใส่เยื่อหยังแอมาตีกบไม้พวกแอจิบักไปก่อนลมแห้งตีกินหยาตาเป็นยังไม่เป็นยังจักนี่อยู่นี่เป็นยังไงอาการเป็นยังไงเปิ่นเอาว่าโมเสียนโมดีอะไปเตรียมเปิ่นเอาเบิ้นไปไม่ได้กับบกัดครับโอ้สี่10เลยก่อนเอาเต็มคาราเบลอีกแล้วอย่าดีสนไม่ตายมานบ่บกัดเลยขี้ลายแห้งเดี๋ยวนี้ก่อนไปหาหมองไม้ก่อนปลากินปลาบ่กินมันลมแห้งขี้ไหลเดียวไปมันนี่หลายไม้เองครับตีมา8 ไม้เอาง่ายๆเจอได้เหมือนตกปลากับลายอยู่เจอมนุษย์ไฟฟ้าอีกครับ
ยืนซอดก็โด่งแจกเลยเลือดลายบนรถไฟฟ้าโอ้ยดีจริงว่าได้ลมแห้งโอ้บานกันมาล่าสุดมันพฤหัสนะมากับตอนหลังเล็กหน่อยบ่กัดเลยเสร็จหมดแต่กับไม้ลองหนังก็บ่กัดคือกันงงเลยอ่ะอุ้ยมาเดียวโหด2 ใหม่เลยครับของไปจังได้อีกแล้วไหมจับบโดนวะแต่คือกาดแตกสิกาดแตกย้อนติดต้นใหม่หรือเปล่าเอาใหม่ดีใส่ดีนะอุ้ยบโดนนั่งสิวัดหลากสาก็ยังบโดนอยู่นะนอนหลาเรียกประมาณโอ้ยยาฮะหยังวะทักบ่ดูคนตามมากัดเลยครับขนาดมันน้ำไหลได้เนี่ยดำเหมี่ยมเลยกัดบ่โดนครับอู้คือเถื่อนเลยมองลองน้ำมันเป็นน้ำตื่นๆนะครับแต่มันกัดผมคิดว่ามันจิตตามมาหอนนี่นะมันตามมาเลยว่าถือที่สวยเลยเรียบร้อยว่าจะติดใหม่ฮะก็ต้องที่ว่าวัดวัฒนธรรมต้องทำกัดเลยครับตีแบบริมๆเลยเมื่อกี้เต็มแรงครับว่าจะได้ตอนนี้บ่าย2:11 นาทีนะครับออกมาถอดไม้หนาวเที่ยงคืน2 ชั่วโมงนี่ครับเต็มแรงครับไอ้เก็บปักเป็นเต็มนะมาแล้วมานี่ผมเอาไอ้กบทรายมาตีกับกินเยอะได้อยู่ที่ว่าก็กินยากอยู่เฮ้ยแอร์เกียร์ปักก็เคยตีไหมนี่เกียร์ปักก็เคยตีไหมนี่เรียบร้อยครับบินเลยแต้มที่2ตั้งใหม่มา2 ใหม่นะครับนี่อู้แรงมาดูเลยครับบอกว่าด้านสุดขวบนะการเลยอู้หาวแบบเต็มคาราเบลเลยเป็นแต้มครับแต้มที่2งัดบินเลยครับขั้นอ่อนๆนี่ไม้หนาจับเยอะแบบเรียนเยอะกับโบกัสคือเขาแต่ที่เลี้ยงผมบอกเลยไม้นี่จะมากล่าสุดกับโบได้ครับก็ประมาณไม้นั่นแหละแต่ว่าหมาหมุนเท่าไหร่ไม้นั่นไม้นี่เขาตรงใดนี่ที่ว่าน้ำไหลจัดเลยว่าแบบตื้ออยู่เขากัดดีได้แนวนี้บ่มีตกนะลมแห้งกว่านี้ช่วงผมยันก็เด็กหน่อยที่ขาคืนกับตกมันลมมันบ่ดีมันลมแห้งเลยเบิดมือเบิดคืนไม่พี่จะโดนพี่จะโดนปลาสีปลาเขาว่าแล้ว
มาสั่นไม่ยังไปอยู่เสียอยู่หมองหนึ่งซ้ายอยู่เหี้ยใหญ่เลยตัวนี้เหี้ยยังวะกินแบบงงๆกินแบบทุลักทุเลดีเดียวโอ้ยใหญ่เลยตัวนี้โอ้ยโอ้ยไม่รู้ครับนี่ไปกินแบบงงๆนะว่าสิไปได้ใส่ดีบนตับเรียบร้อยครับใส่ดีเลยมากินไก่อีกเดี๋ยวช็อตเด็ดๆทั้งนั้นเลยนี่ครับไอ้กี่บาท4 ขีดที่บ้างครับนี่เป็นแต้มนะแต้มที่3เดี๋ยวจะหมงพวกนี้บ่าย2:43ก็โอเคครับนาคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะวันนี้4:06 นาทีนะผมมันจะร่นจันทร์ครับนี่ก็ซ้ำไม้ดีตอนไปกับตีแล้วกลับมาซ้ำอีกก็ยังบ่ได้อยู่ตอนไปทางนั้นก็อ้อมเลยครับอ้อมมาหนีอ้อมมาหนีครับนี่ประมาณนี้ครับอ้อมร่นจันทร์ก็บ่ได้นะแต่แค่น้องให้ผมได้3 เดือนปีเหนื่อยแห่งปีมาลายไม้จันทร์มันอุปสรรคมันคือลมครับมีลมมันฟ้ามันบ่ค่อยกัดผมว่ะแต่ถ้ามันกัดตีอะไรเงี้ยผมไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมจะตีผมโมโหนะผมก็ตีประมาณนี้แหละขอเลยครับหาปลาอย่างให้น้ำเขากับผมไม่มีปลาเสมอไปนะครับน้ำเขาก็ได้ตีกระเป๋าไอ้เก็บปลาเขาดิไปทำงานอยู่แบบนี้ขนาดมาผูกเปื่อยนะครับเอาไว้ฉันเป็นปกติเลยผูกเปื่อยเลยครับ3 ปีแต่ปลาเยื่อตัวนี้2 ปี 3 ปีเลยนะครับเยื่อตัวนี้หมานคือเก่าครับเลย3 เตียงก็ถือว่าหมานเลยครับก็ลมพัดแนวนี้นี่ครับจะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามไปเลยครับไปเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ